บกับช่องอร่อยง่ายๆสไตล์คุณแดงนะคะเป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกๆและสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะทุกคนทานได้ทำได้ง่ายๆนะคะวันนี้นะคะจะทำเมนูอาหารทะเลนะคะเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะไปทำกันเลยค่ะหมึกผัดไข่เค็มส่วนผสมที่จะใช้มีดังนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกสดๆนะคะเนื้อหนาๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยแดงล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เวลาเลือกปลาหมึกนี่เราต้องเลือกตัวตรงๆนะคะแล้วก็หนวดตรงๆนะคะเพราะว่าอันนั้นคือเขาจะไม่ได้แช่เกลืออันนี้แดงใช้300 กรัมนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงก็จะมีไข่เค็มนี่ไข่เค็มสด5 ใบนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำพริกเผาแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะแล้วก็จะมีน้ำอีกนิดหน่อยนะคะส่วนผักเนี่ยผักที่จะใช้ผัดก็จะมีต้นหอมนะคะอันนี้ประมาณ3 ต้นแล้วก็พริกหวาน1 ดอกนะคะแล้วก็หอมใหญ่1 หัวแล้วพริกชี้ฟ้าแดงนี่เดี๋ยวเอาแดงเอาไว้แต่งนะคะอันนี้ประมาณ2 เม็ดนะคะไปทำกันเลยค่ะเริ่มจากทำน้ำซอสด้วยไข่เค็มนะคะด้วยไข่แดงเค็มอันนี้นะคะเราก็หั่นนะคะหั่นหรือว่าถ้าเพื่อนจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะอันนี้เฉพาะไข่แดงใช้5 ใบนะคะถ้าใส่มากเกินไปก็จะมันเกินไปค่ะเราก็จะใส่พอประมาณนะคะหลังจากนั้นเราก็บี้นะคะเราก็บี้นะคะแล้วก็เติมน้ำไปสัก3 ช้อนนะคะ3 ช้อนโต๊ะทำเป็นน้ำซอสที่จะปรุงรสนะคะแล้วก็บี้อันนี้ก็พอใช้ได้แล้วนะคะแล้วก็เติมซอสหอยนางรมนะคะ2 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำพริกเผานะคะน้ำพริกเผา1 ช้อนแล้วก็น้ำตาลทรายใน1 ช้อนชานะคะเราไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเยอะเพราะว่าในน้ำพริกเผานี่ก็หวานอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเติมน้ำมันพืชอีกสัก1 ช้อนนะคะ1 ช้อนโต๊ะแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเดี๋ยวแดงทำต่อนะคะผสมน้ำซอสที่จะใช้ผัดเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้แดงเติมน้ำไปอีก2 ช้อนนะคะก็ใช้น้ำสะอาดน้ำเปล่านี่5 ช้อนโต๊ะนะคะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มผัดเลยค่ะเปิดไฟนะคะแล้วก็เติมน้ำมันสำหรับผัดไปค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะแดงใช้น้ำมันรำข้าวแล้วก็ใส่กระเทียมสับนะคะแดงใช้กระเทียมไทย1 ช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวให้กระเทียมหอมเหลืองนะคะแล้วก็ใส่ซอสไปเลยค่ะใส่น้ำซอสลงไปผัดเลยค่ะเติมน้ำลงไปที่ชามนิดหน่อยนะคะเพราะว่าข้นมากๆเติมน้ำลงไปนิดหน่อยอันนี้ไม่ต้องเปิดไฟแดงนะคะเปิดไฟอ่อนๆไฟกลางๆนะคะอ่อนๆจนถึงกลางนะคะแล้วก็ทำให้ผัดได้เข้ากันนะคะเคล็ดลับในการเราผัดในการที่เราผัดปลาหมึกเราทำน้ำซอสแล้วก็ผัดแบบนี้ก่อนเนี่ยเราจะได้ชิมรสชาตินะคะอันนี้แดงขอชิมรสชาติก่อนว่าขนาดไหนนะคะเราใช้ได้แล้วยังรสชาติอร่อยนะคะเพื่อนๆออกเค็มๆมันหวานนิดหนึ่งนะคะใส่ปลาหมึกลงไปผัดเลยค่ะตอนใส่ปลาหมึกนี่เราต้องเร่งไฟนะคะเพราะปลาหมึกมันแป๊บเดียวมันก็สุกค่ะใช้ไฟแรงนะคะใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เติมพริกหวานไปนะคะพริกหวานกับหอมใหญ่ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าไว้นะคะแล้วก็ต้นหอมเหลือต้นหอมไปนิดหนึ่งนะคะไว้แต่งจานโอ้น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆเติมถ้าสมมุติว่ามันแห้งไปก็เติมน้ำไปนิดหนึ่งนะคะ
หอมน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ แดงตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมรสชาติดูแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่เหนียวหมึกกำลังดีนะคะ แล้วเคล็ดลับในการทำหมึกผัดไข่เค็มง่ายๆก็คือเราต้องทำน้ำซอสก่อนนะคะ เพราะตอนเราทำน้ำซอสนี่เราสามารถชิมรสชาติได้ว่าเราต้องการรสชาติประมาณไหน แล้วก็ปลาหมึกของเราก็จะไม่ตั้งอยู่บนกระทะนานเกินไปจะทำให้ปลาหมึกเราไม่เหนียวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดงด้วยสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ